มีใช่อ๋อวันที่19ใช่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ไหนตอนนี้เลขสถานีรถไฟกาญจนบุรีกาญจนบุรี กาญจนบุรีครับ อยู่ที่สถานีรถไฟกาญจนบุรีบรรยากาศเงียบสงบไม่มีใครมาเลยตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่9 นาฬิกาเฮ้วินั่งอยู่คนเดียวไม่มีใครเลยสถานีนี้เป็นของเราสิมีแต่รถไฟ1 ขบวนเงียบสงบดูดิไม่มีคนเลยมีแต่เราเท่านั้นมีคนมาแล้วลมเย็นสบายยามเช้ากินป๊อกกี้ที่สถานีรถไฟกาญจนบุรีไม่ใช่กาญจนบุรีถูกแล้วใช่ป่ะถูกแล้วโอ้ดูสินั่งบรรยากาศนั่งรอรถไฟอีกนานกว่ารถไฟจะมาลมพัดเย็นสบายรถไฟนี่ไงอันนี้เขาจอดรออยู่ต้องรอรถไฟวิ่งมาจากกรุงเทพผ่านมาแล้วใช่ป่ะครั้งนึงนี่เราผ่านข้างนี้เดี๋ยวเราสิลงไปข้างล่างอย่างนี้โอ้โหเป็นหน้าผาเลยอ่ะกัดระวังโดนต้นไม้ระวังนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผ่านหน้าผาเห็นไหมหน้าผาไม่ใช่น้องผาน่ะใช่นี่เป็นต้นไม้ต้นไม้ค่ะต้องระวังลูกระวังกิ่งไม้อากาศภายในรถไฟนี่ผ่านหน้าผาแล้ว ไม่ใช่หน้าผา หน้าผาเนี่ยเขาเรียกหน้าผาแบบนี้ไม่ใช่ได้ไงเนี่ยหน้าผามองไว้ข้างบนบรรยากาศเลาะเรียบผาถ้ำกระแสการระวังหัวนะนี่ไงเห็นไหมเห็นหน้าผายังเนี่ยเห็นหน้าผายังเนี่ยระวังหัวเห็นไหมเนี่ยหน้าผาใหญ่มากเห็นไหมชิดหน้าผาเลยใช่ไหมดูสิเนี่ยมองลงไปเห็นไหมลึกด้วยระวังต้องระวังสิเดี๋ยวต้นไม้ชนหัวชนต้นไม้ชนหน้าผาโดดรถไฟเลี้ยวเห็นไหมนี่คนเขาก็มาถ่ายเห็นไหมเขามาเที่ยวนี่ถ้ำกระแสนี่ถึงแล้วสถานีถ้ำกระแส
มาดูแล้วเนี่ยมาดูแล้วเนี่ยเร็วเร็วเมื่อกี้กันไม่เห็นฝั่งนี้ไงมาเร็วดูสิเห็นไหมดูสิมีบ้านเต็มเลยเห็นเปล่าตรงเนี้ยสวยแล้วข้างล่างลึกด้วยโอ้แล้วตรงนู้นก็สวย
น